Whistleblower doctor turned national hero, now a victim of the very disease he tried to warn others about. ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่อู่ฮั่น 2019 ทางการจีนแถลงแล้วนะฮะว่ามันกำลังกระจายไปทั่วโลกมีการยืนยันพบผู้ป่วยโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ในไทยนะคะจริงๆเนี่ยไม่รู้จักมันเลยนะไวรัสตัวนี้สิ่งที่เรารู้อย่างเดียวคือมันเป็นโคโรนาไวรัสมันเป็น RNA ไวรัสในช่วงแรกเรายังมีความรู้เกี่ยวกับโควิดน้อยมากนะฮะเรายังไม่รู้ว่าระยะแพร่เชื้อเป็นยังไงรักษายังไงนะครับต้องบอกว่าเหมือนกับเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ของชีวิตเลยนะแล้วความที่เป็นหมอโรคติดเชื้อเรารู้ว่าโรคระบบทางเดินหายใจเนี่ยมันเป็นโรคที่น่ากลัวมากเพราะว่ามันเดินทางในอากาศมันไม่ได้จากการสัมผัสแล้วมันไม่มีกลิ่นไม่มีรสไม่มีสีอันนี้แหละที่น่ากลัวเราก็เริ่มเป็นห่วงแล้วก็ตอนนั้นเรามีคนจีนมาเที่ยวประเทศไทยเยอะมากคือเราก็ไม่อยากกระต่ายตื่นตูมจนเกินไปแต่เราก็ติดตามข้อมูลจากจีนเราก็เริ่มเห็นจีนเริ่มขยายมากขึ้นเรื่อยๆเราก็เริ่มบอกถ้าอย่างนั้นเนี่ยไม่ได้ละเรายอมมากดีกว่าน้อย3 กุมภาพันธ์เราตัดสินใจเปิดวอลลุ่มพอเราคุยกันมีความรู้สึกว่าเราเตรียมการไว้ก่อนดีกว่าที่จะไม่เตรียมการพอเราตัดสินใจเตรียมการเราก็เริ่มเข้าสู่เฟสแรกแล้วอันที่1คือเช็คสต็อกของทุกอย่างในศรีราชว่าอะไรที่จำเป็นสำหรับการจัดการดูแลโควิด -19 ตอนนั้นก็มีการประชุมกันกับทางผู้บริหารของโรงพยาบาลนะครับก็สัปดาห์หนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า2 ครั้งนะครับเพราะว่าต้องเกาะติดสถานการณ์ตลอดนะครับประเทศจีนถึงขั้นทำโรงพยาบาลสนามแสดงว่าโรงพยาบาลของคุณนี่รับไม่ได้แล้วเหรอเพราะนั้นในความคิดนี้ก็คือว่าเฮ้ยไม่ใช่เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดาเล็กๆแล้วนะก็เลยกลับมาคุยกับทีมใหม่เลยว่าเราจะทำยังไงจุดเปลี่ยนมันคือเริ่มมีการติดเชื้อในประเทศนั่นคือจุดเปลี่ยนตอนนั้นเนี่ยเราคิดว่าการระบาดในประเทศไทยเนี่ยมันเริ่มขึ้นจริงๆแล้วรอบแรกเนี่ยพอคนไข้เข้ามาชักเริ่มมากเนี่ยทางโรงพยาบาลก็จัดการประชุมเราก็ประชุมกันบ่อยมากเพราะว่าเราจะจัดการยังไงทางกลุ่มโรคติดเชื้อก็จัดให้มีคลินิกที่เรียกว่า ARI คลินิก AR คลินิกก็คือคนไข้ที่เป็นโรคที่สงสัยว่าจะเป็นโควิดเช่นโรคหวัดมีอาการทางระบบหายใจต้องมาสกรีนอาการเจ็บป่วยก่อนเมื่อพบว่าคนไข้ป่วยอาการน้อยๆเราก็จะส่งไปที่ห้องผู้ป่วยพิเศษที่เราแยกโรคไว้ที่ตึกมหิดลวรานุสรณ์ชั้น 1ถ้ามีอาการเยอะมากขึ้นเราก็จะส่งไปที่หอผู้ป่วยหนักทองคำเมฆโตหอผู้ป่วยทองคำเมฆโตรับไม่ไหวแล้วก็เปิดบอร์ดดัดแปลงหอผู้ป่วยอัสดางชั้น 12เพราะว่าหอผู้ป่วยเนกาทีฟใหญ่ๆเนี่ยสร้างขึ้นมาก็ไม่ทันแล้วก็เลยใช้หอผู้ป่วยสามัญเนี่ยแหละเป็นหอผู้ป่วยโคฮอตคือเอาผู้ป่วยมารวมกันเป็นเตียงรวมผู้ป่วยอาการไม่หนักมากก็มาอยู่ด้วยกันตอนนั้นเนี่ยเป็นอะไรที่วิกฤตมากทั้งแมสทั้ง PPE ทั้งผ้าก๊อซสำลีเนี่ยเรียกว่าเกิดช็อตหมดทั้งระบบของประเทศเลยตอนนั้นมีเงินก็ซื้อของไม่ได้ถ้าในภาวะปกติเนี่ยเราก็แทบจะไม่ได้ใช้ของพวกนี้เลยเนาะถุงเท้าขาดนะไม่มีใส่เงี้ยก็ไปซื้อผ้ามาแล้วก็มานั่งเย็บกันค่ะเย็บออกมาได้ก็หลายหมื่นคู่อยู่แต่ซ้ำหนักไปกว่าอีกแมททีเรียลไม่มีก็ใช้ถุงแดงอะค่ะถุงพลาสติกใส่คลุมเท้ากัน
ระลอกหนึ่งเนี่ยผมพูดจริงๆนะครับมันเดสเพลตเลยมันเหมือนกับกึ่งจะถอดใจแล้วจะเอายังไงมันไม่มีจะใช้ไม่มีจะทำแล้วมันไม่รู้จะสู้ไงแล้วเนี่ยคือเอาทุกวิถีทางตอนนั้นผมก็เครียดนะครับแล้วพอดีตัวพี่เองก็เพิ่งกลับมาจากลาคลอดพี่ลาคลอดไปเดือนครึ่งเนี่ยก็มาเจอโควิดเลยระหว่างทำงานเนี่ยแหละพี่ก็ปั๊มนมเนาะสุดท้ายแล้วพี่ปั๊มนมให้ลูกได้แค่ไม่ถึง2 เดือนนะคะน้ำนมไม่มาเพราะมันเครียดถามว่ารู้สึกผิดกับลูกไหมก็รู้สึกผิดแต่หน้าที่ตรงนี้ก็สำคัญยังมีคนที่รอเราอยู่อีกตั้งหลายคนเนาะจำนวนคนไข้ก็เริ่มบวกเพิ่มขึ้นจากวันละ10เป็นวันละ100ตอนนั้นก็เริ่มเดือดร้อนนะพีคสุดๆของเรามันเคยขึ้นไปถึงประมาณ600 ถึง 700 คนต่อ1วันจำได้เลยว่าเริ่มทำงาน7 โมงจนถึง5 โมงเย็นไม่ได้ลุกไปเข้าห้องน้ำเลยน้ำไม่ได้กินเลยข้าวไม่ได้กินกระบวนการจัดการไม่ว่าจะเป็นที่ ARI คลินิกที่เป็นที่ผู้ป่วยนอกที่ตรวจสำหรับผู้ป่วยวิกฤตก็มีอยู่แล้วตู้ตรวจหาเชื้อก็มีอยู่แล้วห้องแลบก็มีอยู่แล้วเตียงก็มีอยู่แล้วแต่มันไม่พอของระลอก 3มันคือมันไม่พอนอนเต็มพื้นที่นะคะตรงนี้แล้วก็ด้านนี้นะคะก็คือจะเห็นว่าพื้นที่ค่อนข้างแคบอะค่ะเรารับคนไข้ได้แค่15 คนแต่วันนั้นอยู่อะค่ะ20 ถึง 22 คนค่ะจำนวนคนไข้มันเยอะขึ้นเรื่อยๆจนถึงจุดหนึ่งเนี่ยสภาพของทางทีมเนี่ยก็ไม่ไหวจริงๆนะคะเราก็เลยคุยกับทางทีมพยาบาลเนี่ยค่ะว่าถ้าจะไม่ไหวสำหรับวันนี้เราอาจจะต้องขอปิด ER ปิดห้องฉุกเฉินก่อนนะคะเพราะว่าเราต้องใช้เวลาในการเคลียร์คนไข้ให้แอดมิดขึ้นไปให้ได้ก่อนเราต้องบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ว่าเป็นวันที่ศรีราชเนี่ยงดรับคนไข้ทุกคนเลยคืนหนึ่งแล้วผมอยู่ในประวัติศาสตร์หน้านั้นเพราะผมสั่งให้ปิดห้องแพทย์เวรฉุกเฉินพีคสุดท้ายเนี่ยนะคะคือประมาณเดือนมิถุนากรกฎาสิงหาของปี64เนี่ยนะคะคนไข้ก็คือเยอะมากคือมันเป็นวงกว้างนะคะนั้นจะหาคนจากที่ไหนเพราะว่าหมอมีอยู่แค่นิดเดียวก็เลยต้องไปจัดหาคนจากภาควิชาอื่นๆในขณะที่เพื่อนเราทางฝั่งอายุรศาสตร์เนี่ยเขางานหนักมากให้เราจะช่วยอะไรเขาได้บ้างก็ได้รับการติดต่อมาจากอาจารย์พรพันธ์นะคะว่าครั้งเขาก็ไม่ไหวเหมือนกันถ้ามีคนมาช่วยก็น่าจะดีค่ะก็เลยตัดสินใจว่าภาคเราต้องมาช่วยยอมรับว่าทุกคนที่ไปดูแลผู้ป่วยโควิดตรงนั้นก็มีความกังวลแต่เราก็มั่นใจนะครับมั่นใจในทีมมั่นใจในโรงพยาบาลที่ได้เตรียมทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อป้องกันเราแล้วทำให้เราก็คิดว่ามันถึงเวลาแล้วก็เป็นเวลาที่พวกเราต้องทำงานในฐานะแพทย์นะครับเราต้องทำยุทธศาสตร์2 ด้านยุทธศาสตร์ปลายน้ำกับยุทธศาสตร์ต้นน้ำยุทธศาสตร์ปลายน้ำคือทำยังไงให้คนป่วยที่เข้ามาที่โรงพยาบาลศรีราชไม่ตายให้มากที่สุดยุทธศาสตร์ต้นน้ำคือคนทำยังไงให้การติดเชื้อน้อยเพราะถ้าคนติดเชื้อน้อยก็จะมาโรงพยาบาลน้อยปลายน้ำก็มีโอกาสผ่านแต่ถ้าติดเชื้อเยอะปลายทางจะแย่โรคติดต่อจะไม่ติดต่อถ้าเราไม่ติดต่อกันผมมองว่าศรีราชเนี่ยนะครับซึ่งถือว่าเป็นโรงพยาบาลของแผ่นดินศรีราชนี่ต้องบอกว่าเรามีต้นทุนทางสังคมสูงบุคลากรทางการแพทย์สถาบันทางการแพทย์มีการเปลี่ยนวิธีคิดจากเดิมที่เป็นหน่วยตั้งรับนะครับเป็นหน่วยแนวรุกด้วยนะครับเป็นครั้งแรกจริงๆที่เราตัดสินใจว่าเราไปนั่งประชุมกัน4โรงเรียนแพทย์ศรีราชจุฬารามาธรรมศาสตร์เราก็ลองทำเส้นสมมุติว่าด้วยตัวชี้วัดเนี่ยเส้นสมมุติเราจะเป็นยังไงตัวเส้นสมมุติของเราจะไปคล้ายกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่เยอรมันแล้วถ้าเป็นงั้นจริง28 วันให้หลังเนี่ยเราจะมีคนติดเชื้อไม่ถึง 300,000 คนเราก็เลยเอาทั้งหมดเนี่ยไปขอพบกับผู้ใหญ่ของประเทศซึ่งวันรุ่งขึ้นก็เริ่มมีการเผยแพร่และอยู่บ้านหยุดเชื้อช่วยชาติพวกเราก็เริ่มจะรับรู้ในคอนเซปต์ที่เรียกว่า social distancing การเว้นระยะห่างทางสังคม
ผู้ป่วยเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งเตียงในโรงพยาบาลเนี่ยไม่พอจนกระทั่งเป็นช่วงที่พอดีกับกระทรวงอะค่ะเริ่มปลดล็อกเรื่องhome isolation แล้วก็ community isolation ผลลัพธ์การรักษาก็คือค่อนข้างดีมากช่วยไปได้ 2,600 รายอะค่ะช่วงที่สถานการณ์พีคๆคนไข้ตรงนี้จะเต็มลานเลยค่ะก็ตอนนั้นสูงสุดประมาณ180มีพยาบาลดูแลอยู่5คนคนข้างนอกยังต้องการเราอยู่ตอนนั้นข่าวออกทุกวันว่ามีคนไข้ที่รอเตียงแล้วเสียชีวิตที่บ้านมันคือประเด็นที่ว่าเขายังต้องการก็นี่เป็น ICU สนามนะคะเต็มเสร็จนะคะฝากดูเซตติ้งเวนติเลเตอร์ล่าสุดนะคะลดไทโดวอลลุ่มเหลือ400ลด RR เหลือ20ระบบ IT ต้องปรับตัวเพื่อเซตระบบต่างๆขึ้นมาให้ทันเวลาเพื่อจะตอบสนองต่อคนไข้โควิดถ้า IT เนี่ยไม่ได้ถูกเตรียมตัวไว้ก่อนที่จะเกิดสถานการณ์โควิดเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราก็จะทำงานช้าก็ทำให้ทำงานยากขึ้นเวลาเราทำงานยากเนี่ยผลเสียก็ตกอยู่กับคนทำงานพอคนทำงานช้าคนเหนื่อยล้าผลก็ไปตกอยู่กับคนไข้พอทำเสร็จปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ดีก็คือว่าหมอ7คนพยาบาล20คนดูแลคนไข้ได้700ประสิทธิภาพสูงมากในช่วงต้นๆเนี่ยเราบอกว่าเราก็เริ่มฉีดกับบุคลากรก่อนเพราะฉะนั้นในช่วงเริ่มต้นเนี่ยเราก็มีศูนย์ฉีดอยู่ที่เดียวเลยนะครับก็คือที่หอประชุมราชแพทย์แต่อย่างไรก็ตามพอเราทำไปสักพักหนึ่งเนี่ยเราก็พบว่าปริมาณคนที่เราต้องรับผิดชอบในการฉีดวัคซีนเนี่ยเพิ่มจำนวนมากขึ้นเราก็พบว่าศูนย์ฉีดเดียวเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอกรุงเทพมหานครให้โรงพยาบาลศิริราชไปช่วยฉีดที่ศูนย์การค้าแห่งหนึ่งคือที่ไอคอนสยามและอีกแห่งหนึ่งก็คือที่ True Digital Park ถ้าเราสามารถลดโอกาสการติดเชื้อของประชาชนในภาพรวมได้โอกาสที่จะเกิดการระบาดหรือความรุนแรงของสถานการณ์ในประเทศก็จะลดลงบทบาทของศิริราชในเรื่องงานวิจัยทางคลินิกเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะมันเป็นการหาหลักฐานทางวิชาการจนถึงวันนี้เราทำโครงการทั้งหมด12โครงการนะคะภายใต้เรื่องของวัคซีนโควิดกับเรื่องของยาต้านไวรัสผลที่ได้จากงานวิจัยเนี่ยค่ะมันไปช่วยเพื่อนมนุษย์ขั้นอื่นๆต่อไปนะคะแล้วก็ยังแถมยังในภาพรวมของประเทศเนี่ยก็ยังช่วยป้องกันเรื่องของการติดเชื้อในประเทศได้ด้วยเรารวบรวมข้อมูลเหล่านี้ค่ะแล้วให้กระทรวงป้อนให้กระทรวงเพื่อให้คนที่เขาตัดสินด้านนโยบายสามารถที่จะเอาไปใช้ได้ผมก็ถามประชาชนบอกว่าตอนนี้เราทำตรงนี้เราเต็มมือแล้วนะเราจะบอกว่าเรารับแค่นี้พอไหมที่เหลือให้ไปที่อื่นทุกคนมีส่วนร่วมในโควิดเกือบทุกคนแล้วมากบ้างน้อยบ้างแต่ยังมีใครเหลืออยู่บ้างจะช่วยกันทำยังไงได้บ้างก็ปรากฏว่าทุกภาคยินดีร่วมขอให้บอกเถอะว่าจะให้ทำอะไรมันเหมือนคนที่วิ่งอยู่เก่าอ่ะมันเป็นคนที่วิ่งมาราธอนมาสักช่วงหนึ่งนะวิ่งจนล้าแล้วคนที่ยังไม่ได้มาช่วยดูตอนหลังก็มองอยู่ว่าเฮ้ยฉันจะช่วยอะไรได้บ้างเราก็รวบรวมก๊อกสุดท้ายคือพยาบาลก็เอาพยาบาลที่เป็นพยาบาลโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์กาญจนาโรงพยาบาลจากปิยมหาราชการุณแล้วก็เป็นพยาบาล ICU สันซึ่งดั้งเดิมเคยดูแต่คนไข้ผ่าตัดมาเทรนเพิ่มขึ้นเพื่อดูโมดูล A แล้วก็โมดูล B ทีมแพทย์ก็ได้มาจากทีมของอาจารย์ทางวิสัญญีที่ดูเวชระบาดวิกฤตแทนที่เป็นทางฝั่งอาจารย์อายุรศาสตร์อย่างเดียวก่อนหน้านี้ค่ะก็เห็นว่าคนไข้คือโควิดเยอะแล้วก็ทุกภาคส่วนเขาก็คือมาช่วยกันทีเราก็เลยคิดแล้วว่าเราจะ
สามารถช่วยยังไงได้บ้างความเป็นพยาบาลนะคะค่ะก็คือเหมือนถ้าเราช่วยใครได้มากที่สุดเนี่ยค่ะเราก็จะถ้าเรามีทางที่จะช่วยเขาได้เนี่ยค่ะเราก็อยากจะทำ พอวันแรกที่แจ้งน้องๆเขาปุ๊บเนี่ยว่าเดี๋ยวเราจะต้องมาอยู่ ICU สนามนะคือน้องๆเนี่ยยกมือเขาบอกว่ามันถึงเวลาของเราแล้วเมื่อไหร่เราเห็นเพื่อนลำบากเห็นประชาชนลำบากเราก็จะมีความพยายามที่จะบอกว่าเฮ้ยเรามาช่วยกันเราช่วยได้ผมว่านี่เป็นเนเจอร์ของคนศรีราชนะถ้าเรารู้ว่ามีใครสักคนหนึ่งที่จริงๆเราดูแลเขาได้แล้วเราจะเซฟตัวเราแล้วไม่ดูแลเขาผมคิดว่าเราคงรู้สึกไม่ดีเราถูกหล่อหลอมมาโรงพยาบาลแห่งนี้เป็นโรงพยาบาลแห่งการให้จากฝ่ายเภสัชโรงพยาบาลศรีราชนะคะเป็นการโทรหาคนไข้ในกลุ่มเป็นคนไข้ Home Isolation นะคะเพื่อคอนเฟิร์มในการจะส่งยาไปให้คนไข้ค่ะถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยค่ะแต่ถึงจะเหนื่อยแต่ก็รู้สึกแบบโอเคค่ะที่เห็นสเตตัสส่งยาเป็นสเตตัสคอมพลีทอะค่ะคนเราทำงานเหนื่อยแน่นอนแต่สิ่งที่ได้กลับมามันทำให้พี่หายเหนื่อยเสียงตอบรับจากผู้ป่วยคำขอบคุณยาที่ส่งถึงผู้ป่วยโทรกลับมาขอบคุณมันอยู่ที่นี้ถึงเราจะเป็นสายสนับสนุนไม่ใช่แพทย์ไม่ใช่พยาบาลแต่เราเป็นหนึ่งในศิริราชในองค์กรที่เราภาคภูมิใจเพราะนั้นบอกแล้วว่าทำอะไรได้พี่ทำให้ก็อยากให้มองว่าศิริราชเป็นที่พึ่งหนึ่งสำหรับคนไข้ทั่วประเทศก็คือมีอะไรก็แบบมองเราเป็นจุดหนึ่งที่สามารถช่วยเขาได้จิตวิญญาณของความเป็นศิริราชคือเราต้องทำงานเพื่อประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่ 1ประโยชน์ส่วนตนเป็นกิจที่ 2เรื่องนี้เป็นสิ่งที่อยู่ในจิตวิญญาณของความเป็นคนศิริราชเมื่อไหร่คนไข้เราต้องการความช่วยเหลือพวกเราพร้อมที่จะเข้าไปตรงนั้นเราจะเน้นทีมเวิร์กนะคะทุกคนก็จะมีส่วนร่วมหมดหรือแม้กระทั่งแม่บ้านที่ทำความสะอาดเก็บขยะเนี่ยค่ะคือทุกคนต้องช่วยกันเราต้องทำงานเป็นทีมค่ะในช่วงวิกฤตเราต้องช่วยกันในบริบทของเราคือรักกันดุจพี่น้องนั้นเวลาในช่วงที่เราทำงานร่วมกันเหมือนอยู่ในครอบครัวเดียวกันนั้นก็มีอะไรเราก็ช่วยเหลือกันสิ่งสำคัญที่สุดคือถึงแม้ว่างานจะหนักขนาดไหนเวลามันมีวิกฤตศิริราชคือทุกคนเป็นทีมเดียวกันศิริราชผ่านทุกอย่างได้เพราะเราเป็นหนึ่งเดียวความเข้าใจความไว้วางใจเป็นเรื่องสำคัญส่วนหนึ่งเนี่ยก็เพราะว่าคนที่อยู่ในทีมเชื่อใจและไว้วางใจก็เลยให้งานนี้มันทำงานไปได้อย่างราบรื่นปัญหาที่เกิดขึ้นทุกคนก็ยอมรับได้แล้วก็เข้าใจได้นะครับก็ทำให้สามารถผ่านมันไปได้ด้วยดีครับเราได้เรียนรู้ว่าเรามีความสามารถในการที่จะล้มแล้วลุกขึ้นยืนได้ไวแค่ไหนเป็นตัวที่เราได้เรียนรู้ว่าองค์กรของเราโรงพยาบาลของเราคณะของเรามีความเข้มแข็งในเรื่องใดมีเรื่องใดที่ต้องแก้ไขโรงพยาบาลแห่งนี้เป็นโรงพยาบาลแห่งการให้เราได้มีโอกาสทำในสิ่งที่เราควรจะทำแล้วเรามีโอกาสกู้ชีวิตทำเรื่องยากๆและทำได้เนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งที่พิสูจน์องค์กรพิสูจน์ตัวตนของศิริราชที่แท้จริงพิสูจน์ตัวบุคคลที่ทำงานในองค์กรผมเชื่อว่าพวกเราภูมิใจที่เราเกิดมาทำงานในสถาบันที่เรียกว่าสถาบันการแพทย์ของแผ่นดิน